ยันดินล้อมมันนะยันนะโอ้ยล้อมเขาไอ้ผ้าสาวอยู่ลุมหมอเอ้ยแต่ว่ามึงเอ็ดเนี่ยฮะตำมันครอบมันนี่ก็มัดมึงคัดแต่บางกลางหันขั้นถึงเลยอัดกอแอวมันเห็นนะมึงมีก็ไอ้ตามมาก็แบบขูตาเลยมีเอ็ดก็เลยบอกคูตาเลยมั้ยเห็นว่าขูตาหันขวามาว่าขูตาในห้องเฮ้ยมันกว้างเห็นไอ้เอ็ดขูตามันที่ผมเจ๋หันถึง5 เมตรแล้ววะเห็นว่าขูตา